อกว่าความรักของซาบีน่านะคะก็เปรียบเสมือนของหวานค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบของหวานของหวานกินแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันเพียวมันบริสุทธิ์มันไม่ได้ทำร้ายเราโอเคอาจจะทำให้ฟันผุ of course ความรักก็ทำให้เราเจ็บได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันให้ความสุขมากกว่าความเจ็บปวดค่ะประเดี๋ยวความรักเหมือนการกระทำครับก็คือความรักที่ดีก็เหมือนการกระทำที่ดีถ้ามันทำมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมันก็จะเหมือนแบบเป็นอะไรที่มันแฮปปี้ฮะแต่ถ้ามันเป็นความรักที่ไม่ดีหรือว่าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเกิดความไม่สบายใจเกิดในสิ่งที่ไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้รักมันดีแล้วก็ต้องทำในสิ่งที่ดีๆครับเป็นเหมือนอาหารละกันอาหารก็หล่อเลี้ยงเราความรักก็หล่อเลี้ยงเราเหมือนกับอาหารเนี่ยค่ะแล้วยิ่งถ้าอาหารอร่อยนั่นก็หมายถึงว่าความรักที่ดีเราก็จะยิ่งมีความสุขในการกินความรักบนทะเลเพราะว่าบางทีมันก็มีคลื่นสูงมีความรู้สึกที่เยอะมีพายุมีความรุนแรงแต่ละครั้งมันก็มีความสงบบางทีมันก็เป็นความรักที่เยอะที่ดูเหมือนกับทุกอย่างเยอะแปรปรวนไปหมดแต่ว่าแต่ละครั้งมันก็เป็นความสุขความรักของเชื่อสมัยเป็นความสุขทะเลซึ่งจะทะเลเท่ากับความสุขเท่ากับความสงบเท่ากับความดีๆสิ่งดีๆค่ะเปรียบเป็นกระปุกแล้วกันครับเพราะผมใช่เพราะผมรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวมันจะต้องใช้เวลาก็เหมือนกับว่าคนเราที่หยอดกระปุกทุกวันอะไรแบบนี้ครับเหมือนอากาศละกันค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนอยู่รอบๆตัวเราแหละความรักแค่เราแบบเหมือนได้หันไปมองเห็นสิ่งต่างๆที่มันเป็นความรักแล้วกลับเข้ามาหาเราแล้วจริงๆบางครั้งเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีเวลาที่เรารู้สึกท้อหรือวุ่นวายเนี่ยจริงๆแล้วมันมีคนที่เขาหวังดีกับเราอยู่รอบๆตัวตลอดเวลาแต่บางครั้งเราแค่ไม่ได้เห็นแค่นั้นเองที่เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ค่ะนี่เวลาอยู่ด้วยก็อบอุ่นถ้าเกิดพยายามที่จะกอดรัดดวงอาทิตย์มากจนเกินไปมันก็อาจจะเผาไหม้ด้วยความร้อนแรงความหึงหวงมันก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีมันก็หนาวไงแต่ทำให้ดีมีความรักต้องมีความสุขถ้ามีความรักแล้วรักตัวเองดีกว่าค่ะ